はいゼロゼロการอะไรที่เราเบอร์การอะไรเนี่ยตัวไหนไหนอ้าวยักษ์แกตัวละอันเพียงฮัลโหลฝรั่งไว้ผมแดงคนไทยผมแดงはいゼロゼロเหมือนทอมยกเราไม่เคยทำเราก็ทำไม่เป็นกันเองเก็บวนทำตัวเยี่ยงเอ้ยมานะเว้ยเอาเบอร์ที่ไปเกี่ยวที่กันกะลาที่กะลาเก็บเยี่ยงน่ะเว้ยที่ไปเกี่ยวให้จับมากาดูหรือมันเกี่ยวกัน nhà rồi cả in เนี่ยอันโจรเกลือไว้กูลาอุปกรณ์ซ้อมอ่ะต้องนี้ต้องไปซ้อมหนังปังมันเจี๋ยละเกี่ยวอย่าอ้วนอย่าการกับอุปยังจัดยังไปถ้าก็มาก็สวยที่จะเตะติดคนเวคนจะติดเตียงตากิตุลาอันเตียงตัวไหนไหนอ้าวยักษ์แกเจอท่านก็ติดร่างกายตู้หมดมันโยนสิ่งอย่างที่สเกลคุยกับอาร์ตเป็นที่สเกลวนจะแย่หนูยังนะเว้ยแล้วก็นอกเว้ยคุยอาร์ตเป็นกันวนไปวนจุ่มไปแล้วก็นอกเว้ยที่ไปเกี่ยวกันตากิ
kiêng cỡ nên tâm phải là áo quất quay phần kiêng quay cái quất quay chi quay cái kiêng cỡ tâm phảiเอาอย่างไปตรงนี้ตรงนี้มีอันใหญ่มีอันใหญ่มากตรงนั้น40ไอติม40ติดนวด7เบอร์กลางมันเลยดิเบอร์กลางมันเลยแกล่าเรื่องห้อยแกห้อยเกี่ยวใบมงดิสามพวงให้ไปดูประชามอีกแล้วกี้ถึงไม่แวะดูข้างนอกไม่กินข้างนอกแล้วก็แวะดูอ่ะไม่ต้องเข้าออกกันเนาะมันออกยากไปสิพูดได้พูดได้กินเสร็จแล้วก็เพิ่งนึกได้มั้งยังไม่กินเนี่ยยังไม่นึกได้หรอก4 ทุ่มค่อยมา
ำเราก็ทำให้เป็นกันเอง พูดกันมาไม่เติมไปนอนเลยนอน นี่พี่แอนเลยแล้วแต่สมุนไพรแล้วก็จะการเบอร์การอะไรเต้ลงเบอร์การอะไรแกล่ะเรื่องห้วยแกใบงงเต้ใส่ตาวน ให้ไปดูคุณดูได้ปะล่ะคุณดูได้ มันยาก กินเสร็จแล้วก็เพิ่งนึกได้มั้งยังไม่กินเลยยังไม่นึกได้หรอกไป ดื้ออยู่ ไอติมมิลลิก็สับน้ำให้เข้าก่อนก็ได้สวย อืม เล็กๆดูให้สับหลังก็ได้ใช่ แอร์เนี่ยมึงนอนสุดมีหนักสุดเกิน เดี๋ยวเก็บออเดอร์ก่อนเดี๋ยวแค่เดี๋ยวไปขาย เขาก็แค่
เยอะ Ja.